ดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยจ้าสำหรับคลิปนี้วิสิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศพายุฝนจ้าพี่น้องจ้าชมบรรยากาศพายุฝนพี่น้องสังเกตตรงทะเลนี่จ้าวีทายอยู่บ้านมุมสูงก็เลยมีแนวขวางกันอยู่อยากเอาออกคือกันจ้าเสาไฟนี่ พี่น้องเห็นบ่จ้ามองไกลๆพุ่นน่ะพัดแบบกระหน่ำเลยได้พี่น้องจ้าบ้านนี่แบบว่า โยกเลยอยู่ในบ้านจ้าตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวฝนสิตกหนักตอนนี้ลมแห้งสังเกตเสาธงบ่จ้านี่บ่แม่นเสาธงชาติเด้อจ้าเสาเพิ่น สิมีเสาไฟจ้าพี่น้องจ้าไกลๆทะเลแถวบ้านแล้วจักหน่อยก็ฝนก็สิตกแห้งก็เป็นพายุฝนของคลิปนี้เนาะจ้าเฮาก็ได้เบิ่งพายุหิมะมาหลายคลิปแล้ว อากาศช่วงนี้ก็สิแบบนี้ล่ะจ้าหิมะตกลมแห้งฝนตกเปลี่ยนไปเป็นเดือนนี่ล่ะจ้าสิเป็นอยู่จังซี่จ้าพี่น้องจ้าถ้ามีแดดก็แป๊บเดียวมื้อเดียวก็เปลี่ยนมาเป็นฝนตกอีกหิมะตกอีกอาทิตย์ที่แล้วก็ตกทั้งอาทิตย์นี้ก็ฝนมาเต็มจ้าพี่น้องจ้ามาแต่ฝนบ่แม่นเด้ลมก็มาหิมะมากับพายุหิมะฝนมากับเป็นพายุฝนจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวตามวีไปชมน้ำกันเลยจ้า
จ้าพี่น้องจ้า เป็นยังไงเนี่ยจ้าบรรยากาศฝนตกลมแห้งพายุฝนจ้าพี่น้องได้เห็นภาพกับเสียงแล้วเนาะจ้าวีเปิดเป็นบางส่วนไว้บางส่วนกะปิดไว้จ้าเพราะว่ามันดังอีหลีเวลาสาดมาหน้าต่างวียังหลงหลบเลยจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็ซ่าๆแหน่จักหน่อยแล้วจ้าแต่ว่าบ่หยุดตกจ้าพี่น้องตกหมดมือหมดคืนหลายมือวิฝากในคลิปต่อไปในเด้อจ้าพี่น้องยังสิมีคลิปพายุฝนอีกคลิปหนึ่งจ้ามีสิพาพี่น้องไปเบิ่งนั่นก็เป็นหมากแอปเปิ้ล ตั้งใจไว้กวางกินแต่ว่าเพิ่นบ่มากินจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ได้จบลงแล้ววีขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เขามารับชมรับฟังขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์จ้าขอให้ทุกคนมีความสุขหลายสุขภาพแข็งแรงสวัสดีจ้าบ๊ายบาย